ครับหรือว่าจะบอกกันเรื่องของสภาพอากาศก็ได้เพราะมีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาพายุฤดูร้อนมาช่วงสงกรานต์พอดีนะฮะ13 ถึง 16 เมษายนคือช่วงนี้ต้องยอมรับร้อนมากจริงๆนะฮะใช่ค่ะร้อนทะลุพิกัดก็จะตามมาด้วยพายุฤดูร้อนจะเข้าไปทางอีสานกับตะวันออกก่อนนะฮะเริ่มมีผลกระทบคือวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นก็จะไปทางเหนือโดยเข้าไปที่เหนือตอนล่างกับภาคกลางระวังกันด้วยนะครับพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกรวมไปถึงฟ้าผ่าด้วยนอกจากจะคุยกันเรื่องของ